5 สัญญาณเสี่ยงที่คุณต้องระวังเพราะร่างกายคุณอาจกำลังดื้ออินซูลินโดยที่คุณไม่รู้ตัวสัญญาณที่1พุงออกง่ายเพราะอินซูลินสูงร่างกายเลยสะสมไขมันที่พุงและสัญญาณที่2หิวบ่อยโดยเฉพาะของหวานทีนี้พอน้ำตาลตกเร็วสมองก็เลยสั่งให้กินอีกและสัญญาณที่3ง่วงหลังกินข้าวพอน้ำตาลขึ้นและตกเร็วก็จะทำให้เราเบลอสัญญาณที่4น้ำหนักลดไม่ได้ต่อให้ควบคุมอาหารดีแค่ไหนก็ยังลดยากและสัญญาณที่5เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียตลอดเวลาเพราะพลังงานเข้าสู่เซลล์ได้ไม่เต็มที่แล้วคุณมีสัญญาณเหล่านี้กี่ข้อคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ